ายุถล่มใน3อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษครับบ้านเรือนพังเสียหาย64หลังคาเรือนมีทหารและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายและช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับคุณกัลยาณีธรรมจารีกรรมการสงเคราะห์สถานพินิจจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบ้านเรือนชาวบ้านตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษที่ประสบวาตภัยนะครับโดนลมพายุพัดบ้านเรือนพังเสียหายพบว่าบ้านของนายสอนเพชรทับทิมอายุ89ปีซึ่งป่วยเป็นอัมพาตอาศัยอยู่กับนางสุพินคำจันทร์อายุ63ปีผู้เป็นภรรยาได้รับความเสียหายหลังคาบ้านและฝาบ้านที่มุงด้วยสังกะสีโดนลมพายุพัดปลิวไปตกกลางทุ่งนาไกลออกไปกว่า500 เมตรขณะเดียวกันได้เกิดลมพายุพัดถล่มในเขตอำเภอปรางกู่ทำให้หลังคายุ้งฉางข้าวและหลังคาบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมดครับรวมถึงในเขตอำเภออุทุมพรพิสัยต้นมะพร้าวล้มทับบ้านเรือนราษฎรพังเสียหายทั้งหลังนายอำเภอปรางกู่และนายอำเภออุทุมพรพิสัยได้ให้เจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายเพื่อเร่งให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วซึ่งการเกิดวาตภัยในครั้งนี้ทำให้บ้านเรือนนะครับในเขต3อำเภอพังเสียหายทั้งสิ้น64หลังด้วยกัน